เรารู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่เป็นsecond Thai Global Champion นะคะก็ไม่ได้รู้สึกยังไงครับก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมก็เป็นมนุษย์ปกติเหมือนเดิมอย่างเรารู้สึกว่าถามว่าข้อดีคือเราทำให้คนรู้จักประเทศไทยอย่างเช่นก่อนหน้านี้อย่างแอรอนจาก Tropic City ที่เป็นแบบ Winner Global ของชีวัสมาสเตอร์เขาก็ทำให้คนรู้จักว่านี่คือประเทศไทยนะเราเคยบอกว่าบางคนแบบต่างชาติบางคนยังมีความสับสนไทยแลนด์ไต้หวันอย่างเงี้ยคือโอเคไม่เป็นไรฉันไม่ได้มาจากประเทศที่แบบโอ้โห first world country ขนาดนั้นแต่ว่าณตอนนี้ก่อนหน้านี้คนได้ยินไทยแลนด์จากแอรอนใช้คำว่าไทยบาร์เทนเดอร์แล้วกันตอนนี้มาเป็นแบบจากบาคาร์ดี้เลกาซี่เราก็ทำให้คนมองว่าประเทศไทยมันก็มี potential นะมันก็มีบุคลากรอีเวนต์แบบการที่มีบาร์ที่ติดใน Asia 50 Best Bar มีบาร์ที่ติดใน Top 100 ของ World Best Bar อย่างเงี้ยอยู่ในลิสต์มันก็ทำให้สิ่งที่เราสร้างกันมาช่วยกันสร้างมาคนบุคลากรทั้งหลายที่ทำงานมามันมีกำลังใจมากขึ้นมันรู้สึกว่าได้รายการซัพพอร์ตมากขึ้นอย่างแบบนี่ครับมาพูดถึงก็มาเลยครับฮัลโหลแอรอนฮัลโหลสวัสดีครับขอบคุณครับความแตกต่างระหว่างตอนเป็นตัวแทนประเทศไทยไป World Class Bartender กับในฐานะตัวแทนบาคาร์ดี้เลกาซี่ใช่ก็คือแต่ละรายการมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของโจทย์ในเรื่องของ challenge ที่เขาต้องการอย่างเวลาเขาไป World Class สิ่งที่เขามองหาก็จะเป็นแบบหนึ่งในการที่เราไป Bacardi Legacy ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราแค่ทำตามโจทย์ที่เขากำหนดมาแค่นั้นเองในการเป็นบาร์เทนเดอร์มันเหมือนกันมันมีความที่เราจะต้องนำเสนอในสิ่งที่เป็นเหมือนกันแต่ต่างกันแค่โจทย์แค่นั้นเองครับสำหรับความยากง่ายตอนในฐานะที่เป็นตัวแทน World Class กับตัวแทน Legacy มันอันไหนกดดันกว่าคะคือเราต้องบอกตรงๆว่าอย่างเราเคยเป็นตัวแทนประเทศไทยของ Legacy เป็น World Class ในปี 2014 กับ 2017ถ้าถามว่าอะไรยากง่ายกว่ากันไหมมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าแต่ละอันก็มีความแตกต่างในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องการโจทย์ที่เราต้องทำแต่ถามว่ากดดันไหมก็ต้องบอกว่าในครั้งนี้ไม่ได้กดดันมากเพราะเป็นครั้งแรกพอเป็นครั้งแรกปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ expect อะไรมากเราแค่อยากมาจอยคือจริงๆส่วนเป้าหมายหลักๆของผมเวลาการจอยการแข่งขันก็คือแค่อยากได้ตั๋วไปเที่ยวฟรีแค่นั้นเองครับ very honest มากก็อยากได้ตั๋วไปเที่ยวฟรีอยากไปโดยไม่ต้องจ่ายตังค์ตอนที่รู้ว่าตัวเองเป็นตัวแทน Southeast Asia รู้สึกยังไงบ้างคะก็รู้สึกดีครับเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าพอเราเคยแข่งขันเราเป็นตัวแทนประเทศไทยมาแล้วเราก็จะมีโกมีสแตนดาร์ดที่เราริชไว้คือผมก็จะไม่เฟกผมก็จะไม่บอกเลยว่าถือว่าโชคดีมากครับหรือไม่เรามีเป้าหมายที่เราจะต้องทำเราตั้งไว้แล้วว่าเราจะต้องทำได้ดีแล้วเราจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายเราเคยตั้งเป้าหมายแล้วเราก็ไม่ได้ไปถึงเป้าหมายซึ่งมันก็เป็นบทเรียนมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่ามันเกิดจากความผิดพลาดเพราะอะไรมันมีสิ่งไหนที่มันแบบ improve ตัวเราไปได้อีกเพราะฉะนั้นพอคราวนี้เรารู้สึกว่าโอเคนี่คือโกของเรานะเพราะฉะนั้นเราจะไปให้ถึงตรงนี้พอไปถึงเราจะต้องทำยังไงให้เราไปให้ถึงได้เราก็ต้องพยายามมากขึ้นเราก็ต้องแบบทุ่มเทให้กับมันมากขึ้นเราก็ต้องศึกษามันมากขึ้นครับสำหรับในปีแรกตอนที่เป็นตัวแทน World Class ในปี 2014 ตอนนั้นเครียดไหมคะตอนนั้นไม่เครียดพูดตรงๆว่าแบบเป็นปีที่ไม่เครียดที่สุดเพราะว่าเราไม่เคยแข่งขันแล้วเราก็รู้ว่าเรายังเรียกคำว่าแบบประสบการณ์เราน้อยแล้วกันพอประสบการณ์เราน้อยเราก็ไม่ได้ expect อะไรมากเราแค่รู้สึกว่าเราอยากไปสนุกเราอยากไป explore เราอยากไป enjoy เราอยากไปแบบเจอทุกอย่างเราก็แค่ทำให้ดีที่สุดตามที่เราต้องการคือผมจะบอกว่าไม่ว่าใครก็ตาม
มันจะเป็นบาร์เทนเดอร์รุ่นใหม่หรือว่าแบบใครก็ตามที่ดูครับเวลาที่เราเข้าแข่งขันอะไรพวกเนี้ยสิ่งที่เราแข่งขันเราไม่ได้แข่งขันกับคนอื่นเพราะเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นนะเขาเตรียมอะไรมาแต่เราแค่แข่งขันกับตัวเอง ถ้าเราเตรียมมา80เราไปให้ถึง80เราชนะแล้วเราเตรียมมา100เราไปให้ถึง100เราชนะแล้วแต่ถามว่าทำไมเราถึงไม่ชนะ เราอาจจะไม่ใช่แบบเป็นวินเนอร์นั่นเป็นเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะเตรียมมากกว่าเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะชนะเราเตรียมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราเตรียมได้เราจะเตรียมมา200แล้วถ้าเรา reach ถึงแบบ200นั่นหมายความว่าเราชนะตัวเองละแต่ถ้าเราไม่ชนะการแข่งขันคนอื่นเขาจะเตรียมมา250ก็ได้นั่นคือสิ่งที่คิดง่ายๆเลยโลจิกง่ายๆแล้วสำหรับตอนที่ประกาศว่าตัวเองเป็นSoutheast Asian Representator เพื่อที่จะไปแข่งในอัมสเตอร์ดัมตอนนั้นพี่หนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะเรารู้สึกว่าเราโล่งเพราะว่าคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องการเราต้องการ achieve ว่าเฮ้ยฉันจะต้องไป global ในการแข่งขัน Legacy ปีนี้คือเขาหาตัวแทน2คนจาก Southeast Asia 5 ประเทศเพราะฉะนั้นโอกาสมันไม่ใช่แค่แบบเราเป็นตัวแทนประเทศนะเราเป็นตัวแทนของ Southeast Asia เพราะนั้นมันก็จะยากขึ้นไปอีกแต่ทีนี้ในเมื่อเราอยากจะไปตรงนั้นได้เหมือนที่ผมบอกเราก็ต้องแบบตั้งโกไว้ว่าเฮ้ยเราอยากไปพอเราอยากไปปุ๊บเราต้องทำยังไงเราก็ต้องแบบเข้าไปรีชทุ่มเทพยายามนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามซึ่งพอประกาศปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอเคมันโล่งใจที่ว่าเราทำถึงโกแรกแล้วที่เราตั้งไว้การตลาดของ Pick Me Up ชัดเจนมากแล้วก็ effective มากคือทุกคนจำ Drink Pick Me Up ไม่ว่าจะ nationally หรือว่า internationally เพราะว่าในตัววิดีโอของพี่หนึ่งก็มีการแบบพ่วงของ international bartender ไปด้วยเนาะเราว่าพี่หนึ่งทำการตลาดได้ดีแล้วก็ด้วยความที่ดริงก์มันก็เข้าถึงได้ทุกคนเนาะคือจะบอกว่าดริงก์เข้าถึงง่ายไหมคือมันอาจจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่าอย่างดริงก์ตัวค็อกเทลตัวนี้มันมีพิเมียมีบาคาร์ดี้กับทับบังค่ามีโหระพาหรือเป็นสวีทเบซิลมีออเจซิรัปหรือเป็นน้ำเชื่อมกลิ่นอัลมอนด์มีเลมอนน้ำเลมอนมีน้ำมะกอกดองแต่ที่สำคัญตัวคีย์สำคัญคือน้ำมะเขือเทศสดซึ่งมะเขือเทศอะ perception ของคนมันคือแบบมะเขือเทศอะมันคือผักอะเวลาพูดถึงมะเขือเทศคนก็จะนึกถึง Bloody Mary คนก็นึกถึงมะเขือเทศกระป๋องมะเขือเทศขวดคนไม่นึกถึงมะเขือเทศสดเพราะนั้นเวลาคนมองเงี้ยว่าเป็นผักปุ๊บคนก็จะมีกลุ่มแบบlet's say 60-70% เลยก็จะแบบไม่อะอะไรอย่างนั้นเราก็ต้องใช้เวลาอธิบายแต่เราก็มองว่าดริงก์ตรงนี้มันสามารถเป็นไอคอนิกได้ไอคอนิกหมายถึงมันคือคุณลองนึกถึงเอ็กซ์เพรสโซ่มาร์ตินี่ที่มีกาแฟคุณนึกถึง Bloody Mary ที่ใช้มะเขือเทศทุกคนรู้จักเลยว่าเนี่ยคือเอ็กซ์เพรสโซ่มาร์ตินี่นี่คือ Bloody Mary บางทีทุกคนแบบนึกถึงรสชาติได้ด้วยแต่คุณชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งแต่ทุกคนรู้จักเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเราก็รู้สึกว่าดริงก์เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบมันเหมือนเทคริสนะมันเหมือนแบบคุณต้องเสี่ยงคุณก็วัดไปเลยอ่ะคือดริงก์เนี่ยชอบไม่ชอบไม่รู้แหละแต่คุณจำดริงก์ได้แล้วกันยากไหมคะสำหรับการที่ทำเป็นค็อกเทลแบบ Pick Me Up ไม่เลยเรารู้สึกว่าเวลาเราพูดถึง Pick Me Up มันไม่ใช่แค่แบบการเอากาแฟมาทำเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเซเวอรี่พิกมีอัพแล้วพอเป็นดริงก์เซเวอรี่คนไทยน่าจะมีแอดเวนเทจในการที่เราสามารถที่จะทำได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไทยมีพาเลตในเรื่องของการผสมผสานของรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานขมอูมามินี่คือ5 flavor ที่แบบเป็นหลักแล้วเราเชื่อแล้วเราอาหารไทยครับอาหารไทยมันก็มีพวกนี้อยู่แล้วอ่ะคุณลองนึกถึงแบบต้มยำผัดไทยส้มตำอย่างเงี้ยพวกนี้มันมีอยู่ในจานอยู่แล้วเราโตกับมาสิ่งพวกนี้ผมบอกตลอดว่าใครก็ตามที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวได้ก็เป็นบาร์เทนเดอร์ได้สำหรับ Pick Me Up ตอนนี้คือทั่วโลกรู้จักแล้วคิดว่าสามารถจะทำให้ Pick Me Up กลายเป็น national drink ได้ไหมเหมือนที่สิงคโปร์สลิงกลายเป็น national drinks หรือว่า
Jungle Bird กลายเป็น national drinks ของมาเลเซีย ก็ต้องอยู่ที่ว่าสิ่งอย่างหนึ่งคือถ้าผมมองว่าการที่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในอินดัสทรีในวงการบาร์เทนเดอร์ประเทศไทยเป็นเรื่องสำคัญงานที่เราจะทำให้ไปถึงตรงนี้ได้เนี่ยคือเราก็ต้องช่วยกันคือดริงก์เราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเราพูดตรงๆเพราะว่าทุกคนมีความต้องการที่หลากหลายอาจจะมีบางดริงก์ที่รู้สึกว่าทำได้ง่ายกว่าอาจจะมีบางดริงก์ที่โปรโมทได้ง่ายกว่าอาจจะมีบางดริงก์ที่รสชาติดีกว่าอะไรก็ตามแต่ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าการสนับสนุนของเราได้รับการสนับสนุนแค่ไหนแล้วมันโตขึ้นมาได้แค่ไหนก็ต้องบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเพราะฉะนั้นการสนับสนุนเรื่องค็อกเทลอาจจะเป็นเรื่องที่นานาจิตตังก็อยู่ที่ทางด้านอื่นมองแล้วแหละอย่างโอเคทำไมสิงคโปร์เขาถึงพยายามแบบเขาถึงแบบสร้างคอมมูนิตี้ทำให้บาร์ซีนของเขาเข้มแข็งขึ้นมาได้มีรายได้เข้ามาจากการเป็นแบบค็อกเทลซิตี้มีทัวริสต์เข้ามานั่นเพราะว่าทางหน่วยงานของเขาสนับสนุนตรงนี้แต่ทางบ้านเราก็ต้องว่ากันไปตามที่ขนบธรรมเนียมทำลองคองธรรมของบ้านเรานั้นแต่คิดว่าในอนาคตประเทศไทยจะกลายเป็นspot of cocktail culture ไหมคะ เป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้เราใช้คำว่ามีความเป็นไปได้ถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานจากทางรัฐบาลทางเอกชนทางอะไรก็ตามแต่ว่าสุดท้ายไม่ถึงท้ายสิส่วนหนึ่งก็ต้องอยู่ที่ว่ามุมมองของคนที่ตัดสินตรงนี้เราไม่สามารถตัดสินได้ทุกวันนี้มันเหมือนเรื่องแบบการที่เรามองว่ากัญชาเป็นเรื่องถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่มุมมองของคนแล้วมุมมองของคนการรับผิดชอบการใช้งานของคนเช่นทำไมบางประเทศเขาสามารถแบบให้กฎหมายคุณดื่มเยอะขนาดนี้คุณเปิดผับถึงกี่โมงได้เพราะหนึ่งคือคนของเขามีระบบระเบียบมีความรับผิดชอบมีหน้าที่คุณนึกถึงบางทีแบบบางประเทศคนบางคนดื่มกันถึงแบบ7 โมงเช้า8 โมงเช้าแต่เสร็จเขายังไม่ได้ทำงานต่อเพราะเขามีวินัยอันนี้ก็ต้องถามว่าพอกลับมาที่บ้านเรา culture ของบ้านเราเป็นยังไงเราสามารถไปกับแบบสิ่งตรงนี้ได้ไหมหรือเราจะจำเป็นต้องมีกฎหมายเพื่อจำกัดเพื่อทำให้มีกรอบเพื่อทำให้คนที่สามารถคนที่จะต้องการบริโภคตรงนี้เขายังสามารถที่จะเดินต่อไปได้นึกถึงง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าเราเปิดให้ดื่มถึงตี 5ถึง6 โมงเช้าคิดว่าคนที่ไปดื่มตี 5 6 โมงเช้าเขาจะสามารถตื่นไปทำงานได้ไหมหรือเขาจะใช้ข้ออ้างนี้มาแบบโอ้ไม่ไหวเมาเละถ้าคุณมีวินัยพอคุณดื่มคุณอาจจะดื่มตี 5แต่คุณไม่ได้ดื่มเยอะแล้วคุณก็ตื่นไปทำงานต่อมันก็ยังมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่แบบฉันดื่มตี 5แล้วก็ไปโทษว่าเนี่ยก็มันเปิดถึงตี 5นั่นแหละก็ต้องกลับมาที่เรื่องของคนนี่ก็อยู่ที่การดื่มแบบ responsibly ใช่ครับเราก็มีความรับผิดชอบถ้าสมมติคุณรู้ว่าคุณไม่ไหวคุณก็จบแค่นี้จบแต่บางทีเราแต่ถ้าคุณจะไหวคุณจะลุยคุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณมีความรับผิดชอบที่ดีพอแล้วถ้าถามว่าสำหรับการที่ประเทศไทยเริ่มเปิดกว้างขึ้นในเรื่องของการดื่มในฐานะที่พี่หนึ่งเองก็เป็นบาร์เทนเดอร์เนาะแล้วก็เป็น global champion พี่คิดว่าในฐานะที่พี่อ่ะเป็นคนระดับแบบ global ขนาดเนี้ยพี่สามารถช่วยขยายอินดัสทรีในบ้านเรายังไงบ้างคะคือการเป็น global champion มันก็เป็นไทเทิลหนึ่งนะแต่ว่าเราก็ยังเป็นแค่หนึ่งเสียงที่จะช่วยกระจายแต่คำถามต่อมาคือเราไม่ใช่คนตัดสินใจเราไม่ใช่คนนี้ทุกวันนี้คือถ้าไม่อย่าไปพูดถึงเรื่องการเมืองดีกว่าว่าคุณจะสามารถแบบตัดสินอะไรใช้เสียงส่วนมากได้ไหมก็อย่างที่เราเห็นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่มาเริ่มจากตัวเราดีกว่าว่าเวลาที่เราแบบเราอย่างที่เมื่อกี้บอกดื่มอย่างรับผิดชอบคุณดื่มแล้วคุณรับผิดชอบตัวเองได้แค่ไหนถ้าคุณทำให้แบบทุกคนเห็นคุณทำให้แบบคุณ
คุณทำให้คนรอบตัวเห็นว่า แต่ฉันไปดื่มนะ แต่ฉันดื่มเพราะอะไร ฉันไม่ดื่มเพราะเมา ฉันดื่มเพราะฉันต้องการ enjoy รสชาติ หรืออีเวนฉันดื่ม ฉันก็ยังรับผิดชอบหน้าที่ได้ เพราะคุณลองนึกง่ายๆ เช่นแบบถ้าสมมติคนคนหนึ่งไปดื่มแล้ววันรุ่งขึ้นผิดนัดไม่มาหรืออะไรเงี้ยคงก็จะต้องเบลมแล้วว่ามันเป็นเพราะการดื่ม มันเป็นเพราะการเที่ยว มันเป็นเพราะแอลกอฮอล์แต่ถ้าคุณอยากจะดื่ม คุณอยากจะนู่นนี่นั่น ใช่ครับ Drinking ใช่แต่ถ้าคุณอยากจะดื่มแล้วคุณรับผิดชอบได้ คุณแสดงให้เห็นได้ว่าเฮ้ยการดื่มมันเป็นหนึ่งใน culture นะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนทั่วไปหรือทำให้คนทุกคนมี performance ที่แย่ลงมันเป็นสิ่งที่แบบให้โทษเนี้ยมันก็อาจจะทำให้มันเริ่ม growing up ได้มากขึ้นคำถามคือแบบทำไมคนยังสูบบุหรี่ได้ในขณะที่แบบเราก็รู้สึกว่าการดื่มคนดื่มก็ดื่มแค่ตัวเองไม่ได้มาละลานใครแต่ว่าคนสูบบุหรี่แค่สูบบุหรี่ควันบุหรี่มาใส่ผมเงี้ยผมก็ไม่เอนจอยแล้วแต่ทำไมคุณยังอนุญาตให้คนสูบบุหรี่ได้ใช่ไหมนั่นแหละคือเพราะคนมีภาพลักษณ์กับการสูบบุหรี่ว่ามันเคยเป็นสิ่งที่แบบมีความโก้เก๋เท่แต่การดื่มของคนคือแบบคนกินเหล้าเมาเลยประมาณนี้เริ่มจากตัวเองก่อนครับเริ่มจากตัวเองที่ถ้าคุณจะดื่มรับผิดชอบให้ได้คุณต้องรู้ตัวเองแล้วพอทำให้คนมันเห็นมากเรื่อยๆว่าเฮ้ยแอลกอฮอล์มันไม่ใช่สิ่งที่บั่นทอนมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนแย่ลงมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นโทษอย่างเดียวเท่านั้นมันก็จะทำให้คนเริ่มเปลี่ยนมุมมองกับแอลกอฮอล์ว่าเฮ้ยการดื่มมันมีเรื่องของการเข้าสังคมที่มากขึ้นผมไม่ได้บอกว่าการดื่มเป็นเรื่องที่ดีแต่ผมบอกว่ามันมี culture ของมันอยู่นั่นแหละฮะคือถ้าเราอยากให้เกิดขึ้นคือเราอยากให้คนมองว่า perception อยากให้คนเปลี่ยน attitude อยากให้เปลี่ยนมุมมองกับคนที่ทำงานเป็นบาร์เหมือนทุกวันนี้คนมองว่าคนเปลี่ยนมุมมองจากเชฟจากแบบเดิมว่าพ่อครัวทำงานอาหารทำงานแบบเป็นกุ๊กเป็นอะไรเงี้ยเป็นเชฟมีความแบบครีเอทในเดินทางไปอยากให้คนเปลี่ยนมุมมองให้กับว่าบาร์เทนเดอร์ไม่ใช่แค่แบบคนทำงานระดับล่างนะบาร์เทนเดอร์ก็เป็นคนที่สร้างสรรค์งานศิลปะอย่างหนึ่งขอบคุณพี่หนึ่งมากค่ะขอบคุณพี่หนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กรุงเทพกลายเป็นcocktail destination ด้วยไม่ใช่เราคนเดียวมันก็เป็นเรื่องของแบบทุกๆคนในอินดัสทรีทุกๆคนที่ทำงานด้วยกันทุกๆคนที่สร้างมันขึ้นมาขอบคุณพี่หนึ่งมากค่ะครับผมค่ะแล้วไงเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าเนาะได้ฮะขอบคุณนะคะ Drink or Die ขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ